แม่บ่สบายบ่แม่บ่เป็นยังแม่บ่เป็นยังโดย63,000กีบโหประมาณ21 22 23บาทนี่แหละพี่น้องเนาะแม่นอนเฮือนนั่นบ้านเราพอนอนให้พอบ่คิดฮอดแม่บ่คิดฮอดพอบ่บ่ฮู้ลองเบิ่งว่ามันสิ ฝนตกเป็นบ่ได้ดิมื้อนี้ฮะฝนตกฝนตกฝนรัวฝนหัวพี่น้องเนาะบอนห้องนอนของน้องไปจี้เนี่ยมันแบบมุงหญ้าพี่น้องเนาะโอ้นั่นก็เป็นฟองเลยเด้โธ่คือบ่เปลี่ยนเครื่องซั่นน่ะนี่กุ้งเสื้อเปียกเบิดเด้คือบ่เปลี่ยนซั่นน่ะเป็นหยังน้องว่าบ่มีเครื่องเปลี่ยนแล้วอีกแล้วมานี่ใครมาเลยตบเลยเจอทางไปเฮือนของน้องปัจจิกะคือว่ามื่นแหงพี่น้องเนาะฝนยังตกบ่หยุดบ่เศร้าเจอไปห้าน้องปัจจิพี่น้องเนาะก็สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุขคนที่เคารพหักแพงเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเบานึกพอปลายเส้นเก่าเหมือนเดิมเนาะก็บ่นึกยังคงอยู่บ้านห้วยสะแงมเมืองชัยบุรีแขวงชัยบุรีพี่น้องเนาะไปเยี่ยมยามท่ามข่าวน้องปัจจิก่อนเป็นอยู่จังใดตอนนี้คือบ่นึกให้ผู้สาวเป็นตะกองให้สาวมงสาวจางสาวจอจางลองเอิ้นปัจจิดูเธอปัจจิบ่อยู่ติถามแล้วเอิ้นดูปัจจินุ่งทรงเหรอบ่เล็กน้อยบ่นุ่งทรงบ่ให้กินขนมเลยเดี๋ยวด้วยโอ้ยน้องปัจจิกะโอ้ยเจ็บคออยู่ปัจจิอยู่น้ำไผ่นะน้องอยู่น้ำเผาเมียพ่อเลยฉันนะพ่อไปยังจิเปาเฮ้ยมานี่ก่อนกะน้องไอซีนปีกซีนหมูให้น้องแล้วก็ขนมเลยนะโอ้จนอันนี้โอ้บ่สบายบ่เจ็บคอโอ้กินยังเจ็บคอเอาล่ะขนมจับเลยอันนี้มันของกินเด้ออันนี้เด้อเจ้ามื้อนั้นน้องบ่มีมุ้งเหมือนบ่โอ้เจ้าบ่นี่โอ้เจ้านี่น้องได้โอ้เจ้าบ่ยังมืองามๆเลยล่ะเด้อนายนี่ก็ได้เนาะอย่าเข้าไปเธอถ่ายเลยก่อนถ่ายนึกบึ้งนึงก่อนหนูเหรอนั่งอยู่นี่เห็นจังได๋เอาใจเจ็บหน้านะเจ็บคอแต่มื้อนั้นพี่น้องบ่ดีเถอะน้องกินหยังคือว่าเจ็บคอบ่ได้กินหยังบ่ได้กินหยังเป็นไอพี่น้องเนาะนี่ FC ฝากเงินให้ไอ้นึก1,000 บาทแต่ว่าไอ้นึกช่วยน้องไม้เด้แล้วก็ช่วยน้อง500 บาทช่วยน้องไม้500 บาทเด้อแล้วก็500 บาทก็ได้3เซนปลายน้อยนึงเนาะ3เซนซองประมาณนี้แหละเนาะไอ้นึกซื้อมุงให้อันนี้ก็แสนปลายแสน20,000กีบนี่อันนี้แสน20,000กีบเดี๋ยวมุงนี่นอน2คนได้เด้อน้องได้โดยน้องบ่มีมุงครับบ่มีพอดีเนาะเบิ่งเงินสดก็ยังเหลืออยู่เท่าไหร่เดี๋ยวจะเปิดเธอหน่อยจะเปิดเพลงนี้นั่งอยู่นี่ได้บ่ล่ะ
ได้ ไอ้ลึกก็นั่งนี่เลยน้อยอยู่ทางนั้นก่อนละให้ไปจีนั่งนี่นิดนึงก่อนทำอะไรมาดึกเปลี่ยนมาเนาะเงิน500 บาทช่วยน้องไม่ได้ว่าช่วยน้อง500ไปจี300,000ซาวนี่แหละมุ่งนี่มัน1,000,000 กีบแล้วก็ไอ้นึกซื้อขนมเด้แล้วก็เงินสดเรือ200,000เด้อขอบใจน้อยดีใจขอบใจมานี่ก่อนมาเบิ่งตาดูให้คีดตาให้แล้วจะถามเราของมั่วน้องบ่เขาว่าอยากเบิ่งน้องไปจี้ว่าซั่นพี่น้องเนาะสบายดีหรอบ่สบายดีอีกเติมเธอนึง1 2 3สบายดีคิดฮอด FC บ่คิดฮอดแม่นอนบ่แม่นอนละแม่บ่สบายบ่แม่บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังอ๋อแม่ต้องนอนพักผ่อนซื่อได้มุงไม้แล้วบัดนี้นอน2 คนเลยนี่ลองอ่านมึงดูได้บ่เป็นภาษาไทยเด้นี่สงสัยมุงคนไทยมุงไทยมุงพลิกมาจากไทยเมื่อนี่2 คนนอนแม่นบ่อ่านได้บ่อันนี้อ่านได้บ่ได้6 ฟุตแซ่บบ่กล้าบ่เบิ่งหน้าน้องลีมึงดูลีมานี่ลีน้องใช้ก็หอมมาเบิ่งกล้องหุ่นเบิ่งไผเต็มหน้าให้ตาให้งามแท้ท่ากูพูดได้ท่าเองเหรอเด้อโอ้เก่งแท้บ่แม่นท่าเองจักปี11 ปีบ่ได้ฮอดบ่8 ปีบ่ได้ฮอด7 ปี5 ปี5 ปีสินะ5 ปีซื่อๆ5 ขวบซื่อๆเต็มหน้าเต็มตาเป็นผู้สาวเลยเด้อน้องเขาเฮียนบ่ล่ะเขาเฮียนบ่ได้เขาบ่ฮอด6 ปีแล้วเนาะเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะดีใจบ่ได้มงใหม่เหรอดีใจน้อยมื้อนี้บ่ได้ไปไฮสับมื้อนี้บ่ได้ไปน้อยเดี๋ยวรับใจขอบคุณ FC ก่อนFC ทางฝั่งไทยฝากเงินให้บ่นึก 1,000 บาทสวยไผก็ได้ที่ลำบากนะบ่นึกก็เลยแบ่งให้น้องไม้500 บาทเนาะ300,000 ไป500 บาทก็ให้น้องปะจี้แล้วก็ซื้อมุงให้น้องปะจี้แล้วก็เงินสดเหลือ200,000 กีบอวยพรให้ FC เด้เนาะอย่ามืองามเว้าเป็นบ่ขอบใจ FC บ่ต้องหัวเลยขอบใจ FC ขอบใจ FC หลายๆเด้อว่ามึงดูว่าแม่ว่าทำไอ้นึกก็ได้ขอบใจ FC หลายเด้อเดี๋ยวขออวยพรให้ FC ขออวยพรนี่ยังนะลืมสิเว้าแห้งไหนบ่เจ็บคออยู่น้องปาจีขออวยพรให้ผู้ใจบุญให้ผู้ใจบุญจงอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสาธุโอ้ยเจ็บคอแห้งพี่น้องเนาะสงสัยเจ็บคอแห้งแล้วเงินเนี่ยแม่เก็บไว้เด้อจังได๋คณะให้น้องกับน้องซื้อเบียร์กินให้แม่ละแม่มาจ้ะซื้อขนมกินเด้อออเซนนะบอกว่า FC สวยสิเด้อFC ซื้อมุ้งให้ได้บอกแม่ได้บอกแล้วเอาฝนยังตกอยู่พี่น้องเนาะฝนตกใส่สังกะสีงานของน้องไปจีเนาะตักผมเนาะว่าน้องลีกินขนมคือสิแซ่บคักเนาะน้องระวังเบิ่งน้องกินแก้นนะขนมยังขนมกระทันมากระทันนี่ชาร์จได้สิอันนั้นอันก่อนน้องเหรอ
มื้ออื่นไปให้บ่ล่ะ ไป ไปไปให้เฮาบ่หรือว่าให้เขา ให้เฮา ให้เฮาอ๋ออันนี้ไปยังมานี่มันนี่ก่อนล่ะ ก็ไปที่เรา ไปจินเหรอไปจินเหรอ ไปขึ้นหนอก ฮะไม่ยังเหรอ พี่สิ อ๋อเอาขี้ซี่มาโลเท่าไหร่ พี่สิเลย กระตวนเป็นน้ำมันยอดลงมาจากต้นไม้เห็นนะแล้วก็จะเอามันจะล้นมาแบบคล้ายๆแบบมันจะมีน้ำห้องอันต้นไม้เห็นนะขี้ซี่ เอาอย่าไปดูอา เขา จาร เอา ย์ ไปค่ายบ่เท่าไหร่โลเท่าไหร่ โมโห โมโหอืม ห้ามน้อง แม่ฮู้เนาะน้องปะจีบ่ฮู้เหมือนบ่อืม เอาพี่ก็ไม่รู้จัก โลเท่าไหร่ มีสัก13 โล13,000กีบโหประมาณ21 22 23 บาทนี่แหละพี่น้องเนาะอันขี้ซี่ที่น้องชายของน้องปะจีเอามาเมื่อกี้พี่น้องเนาะโอ้ไปตาคนเนาะหาเงินน้องชายไปโรงเรียนบ่เข้าโรงเรียนบ่ เขาอยู่ปอยังเหรอ เมื่อใดเขา ปอซี่บ่อ้าวน้องตัวเองกับบ่ฮู้ว่าเขาฮอดปอยังเหรออยู่ปอยังเหรอปอจีเหรอเขาเห็น có cần tao hỗ trợ อีออเปเปล่าปอซี่เห็นบ่อ๋อ sai rồi เคยได้ที่หนึ่งบ่บ่ เออในครูหายบ่บ่หายบ่ตีบ่บ่นี่แต่บ่อย่างเดียว นี่กูบนเราก่อน กินข้าวแล้วนะกินละกินข้าวแล้ว ก็ตอนนั้นหมอวันไหนกิน ไอ้นึกซื้อซินปิ้งชิ้นหมูหน่อยหนึงมาเด้อพากันกินนะน้องไปจี้เลยยังไม่ได้กินข้าวเด้อ หมอวันไหนกิน ไม่ได้กินเด้อเป็นยังบ่กิน ไม่อยากกิน เป็นยังเจ็บคอหรือบ่อยากกินเห็นบ่ แม่ ไอ้นี่ก็เจ็บท้องอยู่ตอนนี้กินเผ็ดหลายเจ็บท้องน้องไปจี้ไปให้คู่มือพี่น้องเนาะสู่ชีวิตแห่งคันอยู่บ้านแล้วก็จึงแต่งตัวงามๆจังซี่แหละเนาะบางทีก็ไปให้ก็ไปนอนบางทีก็ไปกลับเนาะคันบ่ทันกลับก็นอนให้แม่นบ่ แม่ มีแต่พ่อมักนอนอยู่ให้แม่นบ่พ่อนอนคนเดียวบ่ พ่อนอนคนเดียวน อนคนเดียวบ่ยานบ่พ่อบ่ยานบ่ บ่อยาก บ่ยานอ๋อโอเคแล้วแม่บ่ไปนอนให้น้ำพ่อซ้ำ แม่มาไป แม่บ่ไปแม่นอนนี้แม่นอนเฮือนนอนบ้านเราพ่อนอนให้พ่อบ่คิดฮอดแม่บ่คิดฮอดพ่อบ่ โมโห โอ้โหได้เนี่ยก็ไปเสียยาให้อีกเหมือนบ่มื้อนี้พักผ่อนฝนตกเหมือนบ่ แม่ น้องชายนี่ชื่อว่าจังได ซื้อกอง กงกงก็ไปนำบ่มื้ออื่นน่ะ กองthì có bài tê ไปเจ๊บ่บ่ไป có qua bài ฮะ bài ไปอ๋อโดยให้เอ้ยจิกให้นะให้เอ้ยซิกให้นะกินแซ่บบ่ khá xong แซ่บ một บ่ còn nữa อืม khá thứ nhất còn ได้อ่ะเอามุ้งไปลองกั้งให้ FC เบิ่งดูได้บ่ได้บ่ đây ไปเบิ่งให้บอกแม่ดูกั้งมุ้งลอง mẹ mới biết trả đây là sao ลองเบิ่งว่ามันใหญ่ซำใดหั่นนะให้นึกอยากฮู้ว่ามันใหญ่ซำใดนะ nói chung đây là sao แม่ว่าหยังมืดบ่หน่อยให้นึกขออนุญาตเข้าห้องนะโอ้ไปอยากกินขนมอิ่มแล้วเนึง tôi nói กินขน nào มอิ่มแล้วเนาะ ít lên là sau có sao โอ้เปิดไฟบ่ได้บ่หน่อยเปิดไฟได้บ่ đây ไข่ตู้มันไหนกงไข่ตู้ดูฮะอู้เนาะทงงามเนาะไฟเฮ็ดนี่หน่อยเปิดไฟดูหน่อย biết có cho phải chỉ có ăn cho แล้วผ้าเฮ็ดนี่ล่ะ mẹ นอนเม rồi แล้วผ้าไปซอก mẹ phải sọc em น้องเนี่ยไปบ่ บ่ไป เป็นยังบ่ไปน้องไปให้เหรอ
เบิ่งน้อง บงน้อง โดย แล้วแม่ไปซอกแม่ไปนำผา ไปนำเข้า น้ำเข้าอ๋อน้องบ่มีมุ้งเถอะพี่น้องเนาะอ่ะมาชิกนี่ล่ะให้เบิ่งหนูอืมอันนี้ลองเบิ่งว่ามันสิ พุทตกเป็นบันไดที่มันนี่ขึ้น ฮะ พุทตก ฝนตกฝนตกแล้วมันบ่น้องนั่นเปียกกันนะ โดย อ๋อโอเคฉันนะอ่ะเอาไว้เลยล่ะเอาไว้คุณเลยโอ้ฝนตกเราฝนหัวฝนรัวฝนหัวพี่น้องเนาะบอนห้องนอนของน้องน้องไปจี้เนี่ยมันแบบมุงหญ้าพี่น้องเนาะโอ้ทางนั้นก็เป็นฟองแล้วเด้คนเครื่องโมเปียกบ่ล่ะเครื่องเปียกไรทางนั้นคุณนะ เครื่องบ่เปียก ฮะเครื่องโมเปียกอ๋อเอาอันพาเก่าๆมาบังไว้พี่น้องนะบังลมบังฝนพระมานะโธ่คือบ่เปลี่ยนเครื่องซั่นน่ะนี่กุ้งเสื้อเปียกเบิดเด้คือบ่เปลี่ยนซั่นน่ะฮะ แต่ก็ร้านอย่างตุ๊กตาก็สิปากขันจัง เป็นหยัง ก็บอกว่าขันจะเป่า เป็นหยัง แล้วว่าบ่มีเครื่องเปลี่ยนแล้ว อีกแล้วมานี่ดูไปซอกขี้ซี่มาพี่น้องเนาะก็คือเป็นอีหยังวะขี้ซี่แบบมันจะติดอยู่ตามอันต้นไม้เห็นนะมันจะเป็นน้ำย้อยมาแล้วมันจะแข้งเนาะมันก้ามมันแข้งแล้วก็น้องกุ้งเนี่ยไปแกะไปเอาไม้เอาพาไปคูดมาแล้วก็ใส่เป้าแล้วมาค่ายโลนึงแม่น23หรือว่า25บาทต่อ1กิโลเนาะแล้วมื้อนี้เนี่ยไปซอกเราแข้งฝนไปเราเบิ่งไหมพรมเปียกหมดเครื่องอีหยังเปียกเบิดทรงเสื้อทรงเปียกเบิดแล้วตอนนี้บ่มีเครื่องเปลี่ยนว่าซั่นเบิ่งมื้อนี้อ้ายซื้อมาให้เด้อสุดกีฬา โดยเนาะซะเนาะโดยเนาะ มื้อนี้อ้ายนึกซื้อให้เด้อโอ้บ่มีหรอบ่มีอันเปลี่ยนหรอมีแต่เครื่องผู้หญิงแม่นบ่มีแต่ของอันเอ้ยปะจี้เนาะไอ้จี้โอ้เปียกอยู่มื้อนี้อ้ายมาอีกกันอ้ายสิซื้อให้เด้อชุดนึงเด้อเสื้อกีฬาแม่นบ่โอเคก็หาเงินเอาไปเฮ็ดหยังเงินนะ ก็สิ หาเงิน เชื่อ หาเงินไปเฮ็ดหยังว่าจังได๋ เพราะเงินเข้าเรียนได้กิน หาเงินไปโรงเรียนเข้าโรงเรียนวันนี้ไอ้หนึ่งจึงซื้อเครื่องให้เด้อสุดหนึ่งเด้อแล้วก็ซื้อขนมมาอีกเด้อบ่มีเสื้อทรงเปลี่ยนพี่น้องเปียกอยู่ในนี่เลย ดูปัญหากันเนาะล่ะ เด้อจังนาทีแล้วนะ17บ่หนาวบ่ คนเนาะก็ บ่หนาวจิโน่นี่ดังไฟเนี่ยก่อไฟแล้วทิ้งไฟ แต่ก็จะก็จุน พัดลมกับบ่มีเนาะคันพัดลมมีพัดลมแถบตากพัดลมก็ได้นี่เปิดพัดลมแล้วก็ให้มันเป่ามื้อหน้าไอมาไอซื้อสุดไหนเด้อโอเคพอบ่ซื้อให้บ่ซื้ออยู่ไสซั่น แต่อีกบ่อยู่หันยาก็ พอซื้อให้บ่ พ่อซื้อเครื่องเข้าเรียน เงินหมดแล้วซื้อเงินซื้ออุปกรณ์ซื้อทรงซื้อเสื้อเข้าโรงเรียนนี่หมดเท่าไหร่จักแสน 3 แสน 3 แสน3 แสนบ่ได้มีแต่ได้แต่ทรงเสื้อปึ้มบิ๊กโซ่แล้วบ่ได้เสื้อแบบนุ่งธรรมดาบ่ได้ซ้ำมื้อนั้นนึกมาจังซื้อให้เด้อ ก็บ่ต้องสอน ตั้งใจเรียนเด้อตั้งใจเรียนได้ที่1ทุกเดือนเด้อเคยได้ที่หยังเคยได้ที่ห ก็ ยัง กันดาก็ต่อที่จีอ่ะ ที่จี ที่เก่า ที่เก่าเก่งแล้วฉันอยู่ในห้องเรียนห้องน้องกงนี่มีจักคน สาว 3 คนได้ที่เก่าก็ถือว่าเก่งแล้วตั้งใจเรียนเด้อคันไอ้นึกซื้อเสื้อให้เด้อ ไม่ต้องใช้กันดานึกให้อยู่หันยากันนะ มื้อนั้นไอ้นึกมาจังไอ้ซื้อให้เด้อสุดกีฬาโอเคเบิ่งดูจักปี10 เก่า 9 ปี9 ปี10 ปีเนาะ9 ปีเสื้อน้องมื้อนั้นได้อยู่ซะเนาะมันคอใหญ่เด้มื้อนั้นเนาะ
น้องเบาน้องอ่ะเฮา เกิบนี่มันนี่หึเกิบเนี่ยคนละซี่อะไรนี่ มานี่ขออนุญาตพี่น้องเนาะเอาเบิ่งเกิบก่อนเกิบนี่ก็บ่ได้ซื้อบ่มื้อนั้นพอไปเป็นหยังบ่มีเงินบ่พออ๋ อ เกิบเกิบสีนี่มันสีฟ้าสีมะเคาะเลยสีดำพี่น้องเนาะขออนุญาตพี่น้องเนาะเกิบน้องกงน้องชายของน้องปาจีโอ้ เนาะปาชิ เงินบ่พอว่าซั่นเนาะซื้อแต่เสื้อทรงเข้าโรงเรียนซื่อๆเนาะเบิ่งทางนี้ดูใหญ่แฮงเนาะ เกือบใหญ่กว่าตีนซ้ำเกือบไผนี่นะเกือบพ่อ ได้ชักเข้าอ่ะ เกือบน้อง ฮะ เกือบผา เกิดไอ เกือบอายโอ้ บ่มีเกิดก็ใส่ บ่มีเกือบใส่เบิ่งไอ้นึกมามื้อหน้าก่อนไอ้สิซื้อให้เด้อโอเคตั้งใจเรียนได้ไอ้นึกซื้อให้เด้อเด้อไปกันได้เลยตั้งใจ tôi เรี sẽ ยน cần đấy nhưng hay khán giả hiểu không bắt đầu อันที่หนึ่งเด้อโอเคไปอยู่ทางนั้นก่อนเนาะมันมืดไปจีเดี๋ยวจะกวนน้องเลยจะกวนน้อง anh lên nhớ tuổi này เด้อเราบ่มีบอลไปหาเงินบ่หน่อยฮะ bom mì บ่มีแต่ไปให้คู่มือเนาะไปเสียยาอันให้เสียยาเขาเนาะก็เลยบ่มีเงินซื้อเครื่องให้น้องๆนี่จะโอเคไปนึกกับซิเมื่อกันเด้อ rồi โดยมันไอ้นึกมาก่อนไอ้จึงเบิ่งสิซื้อเกือบให้น้องกุ้งเลยเสื้อเบิ่งพี่ตาอีต้นแทงพี่น้องเนาะไปให้คู่มือบ่ได้บ่มีเวลาไปหาเงินหั่นนะไปหาเงินก็หาอยู่ตามแถวนี้แหละไปรับจ้างไปเสียยาคนอื่นน่ะนะคนที่ครอบครัวที่มีเงินน่ะนะก็เขาก็เอาเงินให้เนาะ100,000ป้านี่แหละเอามือนึงเนาะ150,000 160,000นี่แหละโอเคพี่น้องเนาะก็ขอบใจขอบคุณ FC ทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากเงินให้น้องแล้วก็ซื้อมุงให้น้องปาจีเนาะก็ขอให้ FC ทางฝั่งไทยผู้ที่ฝากเงินให้น้องปาจีก็ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บใดความใครจะให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเนาะอายุมันควันยืนสาธุโอเคบ๊ายบาย ba โดย